สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องแฟลช M กับแฟลช TTL นะครับเราจะเลือกซื้อแฟลชอันไหนกันดีนะครับต้องขอเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนี้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาแฟลชเนี่ยมันก็ค่อนข้างโดดไปในราคาประมาณหนึ่งนะครับทั้งแฟลช M และแฟลช TTL นะครับแล้วมันคุ้มไหมครับจากการที่เราจะไปซื้อแฟลช TTL มาใช้งานนะครับหรือว่าเราจะซื้อแค่แฟลช M ดีนะครับงานประเภทไหนที่เหมาะกับแฟลชแต่ละประเภทนะเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันนะครับคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการต่อติดหัวกล้องก็จะมาคุยถึงว่าแฟลช M กับแฟลช TTL เนี่ยแต่ละตัวมันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับสำหรับแฟลช M นะครับมันคือแฟลชแมนนวลนะครับแมนนวลคือเวลาเราจะใช้ในการถ่ายภาพนะครับเราต้องตั้งค่าแสงเองทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะยิงตรงเบล45เบล60หรือเบล90นะครับเราจะต้องตั้งค่ากำลังไฟเองทั้งหมดเลยนะครับโดยที่ขั้วแฟลชนะครับมันก็จะมีอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำงานโดยการที่ว่าปล่อยกระแสไฟไปเพิ่มเท่านั้นนะครับอันนี้คือแฟลช M นะครับส่วนแฟลช TTL นะครับก็จะเป็นแฟลชออโต้ถ้าเราเปิดโหมด TTL นะครับเวลาเราใช้ถ่ายภาพเนี่ยไม่ว่าเราจะยิงตรงเบล45เบล60หรือเบล90หรือจะเบลเท่าไหร่ก็ตามนะครับเขาจะคำนวณค่าไฟให้เราเองนะครับซึ่งเหมาะการทำงานหลากหลายประเภทมากนะครับเวลาติดหัวกล้องมันจะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆนะครับและแฟลช TTL นะครับก็สามารถปรับโหมดเป็นโหมดแมนนวลคือเป็นแฟลช M ได้เหมือนกันนะครับและตรงขั้วแฟลชนะครับก็จะมีตัวส่งสัญญาณที่หลากหลายมากกว่าแฟลช M นะครับซึ่งตรงขั้วแฟลชนะครับก็ต้องอยู่แต่ละค่ายนะครับว่าขั้วแฟลชของแต่ละค่ายมันจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างของ Godox เนี่ยเขาก็จะแยกไปเลยว่าเป็นของ Canon Nikon Sony Pana Fuji นะครับแต่ละค่ายเนี่ยเขาก็จะมีขั้วไม่เหมือนกันเวลาเราจะซื้อแฟลชถ้าเป็นแฟลชนอกค่ายนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่ามันรองรับของค่ายไหนนะครับสาเหตุที่มันทำคลิปนี้หลักๆนะครับคือเรื่องราคาแฟลชนะครับอย่างตัวแฟลช M ถ้าเป็นไซส์มาตรฐานคือไซส์แบบนี้นะเป็นแฟลชมาตรฐาน60 วัตต์นะครับสำหรับแฟลช M ตัวนี้นะครับเป็นตัว Godox TT 600นะครับเป็นแฟลช M ที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับราคาปัจจุบันนี้นะครับอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับกดโค้ดลดก็เหลือสักประมาณ1,000ปลายๆถึง 2,000 ต้นๆนะครับถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับในไซส์แฟลชมาตรฐานแบบนี้นะครับส่วนถ้าเป็นคู่แข่งของเขาโดยตรงที่เป็นแฟลช TTL นะครับปัจจุบันนี้จะเป็น Godox TT 685 Mark II นะครับตัวนั้นเป็นแฟลชหัวเหลี่ยมและขนาดเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมันห่างกันจากแฟลช M เนี่ยเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับประมาณ 4,000 กว่าบาทถ้ากดโค้ดลดก็เหลือสัก3ปลาย3กลางหรืออาจจะเหลือ3ต้นแล้วแต่จังหวะของเขาด้วยนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะฉะนั้นมันก็เลยเป็นประเด็นนะครับที่เราจะมาคุยกันว่าเราจะเพิ่มตังค์ไปซื้อแฟลช TTL เนี่ยมันดีไหมนะครับถ้าให้ผมบอกตอนต้นคลิปนี้เลยนะครับสำหรับแฟลช M กับแฟลช TTL นะครับถ้าแนะนำให้ซื้อแนะนำให้ซื้อตัวไหนดีผมแนะนำให้ซื้อแฟลช TTL ไปเลยนะครับจบๆนะครับถ้างบคุณถึงนะครับเพราะว่าแฟลช TTL เนี่ยมันจะปลดล็อกการทำงานหลายอย่างและในการใช้งานจริงมันถ่ายค่อนข้างง่ายนะครับอย่างแฟลช TTL นะครับถ้าเราไปติดหัวกล้องนะครับเวลาเราใช้ถ่ายงานพิธีเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยนะแฟลช TTL เนี่ยจะค่อนข้างเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมายุ่งอะไรกับตัวแฟลชเลยคือเรามีหน้าที่แค่ว่าถ่ายให้ได้ภาพแล้วเดี๋ยวตัวแฟลชกับตัวกล้องเนี่ยมันคุยกันเองว่ามันควรจะปล่อยไฟประมาณไหนมันถึงจะพอดีนะครับแล้วส่วนมากที่เราถ่ายงานกันเนี่ยเราจะถ่ายเป็นไฟล์รออยู่แล้วนะครับอย่างแฟลชของ Godox เนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างฉลาดแล้วแหละถ้าเป็นรุ่นเก่าหน่อยมันความฉลาดมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับคือมันอาจจะมีแบบว่ายิงแสงมาเยอะบ้างหรือยิงแสงมาน้อยบ้างนะครับซึ่งถ้าถ่ายไฟล์รอมันเนี่ยเราสามารถไปดึงขึ้นหรือดึงลงได้แบบง่ายๆเลยคือเวลาใช้แฟลชถ่ายภาพนะมันแก้ไฟล์รูปพวกรอไฟล์เนี่ยง่ายมากๆนะครับและการที่มันมี TTL เนี่ยมันทำให้งานของเราเนี่ยมันรวดเร็วมากนะแล้วนอกจาก TTL ที่เขามีให้นะครับคือขั้วแฟลชของเขาเนี่ยมันใช้งานฟังก์ชันแฟลชเวลาติดหัวกล้องเนี่ยได้เต็มระบบมากกว่าแฟลช M ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น High Speed Sync นะครับสำหรับเรื่อง High Speed Sync เวลาติดหัวกล้องนะครับจะใช้ได้กับแฟลช TTL เท่านั้นนะครับจากที่ผมไปลองใช้งานมานะครับแต่สำหรับเรื่อง High Speed Sync เนี่ยคือแฟลชของคุณต้องรองรับ High Speed Sync ด้วยนะครับอย่างตัวของผมเนี่ยเป็น Godox V1 นะครับมีรองรับ High Speed Sync เหมือนกันก็สามารถใช้งานบนหัวกล้องได้นะครับส่วนตัว Godox TT 600ตัวนี้นะครับก็มี High Speed Sync เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถใช้งานบนแฟลชหัวกล้องได้นะครับจะต้องใช้งานกับทริกเกอร์เท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าผมว่าเกี่ยวกับเรื่องขั้วของแฟลชนะครับคือมันไม่สามารถส่งสัญญาณเรื่อง High Speed Sync ออกไปได้นะเพราะว่าขั้วของแฟลชทั้ง M และ TTL เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันนะอย่าง TTL เนี่ยขั้วเยอะ M เนี่ยมันจะมีอยู่ขั้วเดียวนะครับเหมือนว่าปล่อยไฟอย่างเดียว TTL ก็จะมีขั้วการทำงานอย่างอื่นเพิ่มเติมซึ่งทำงานได้ค่อนข้างที่จะเต็มระบบมากๆนะครับแล้วเวลาเราเอาไปติดบนหัวกล้องนะครับบางทีเราไปถ่ายกลางแดดนะครับเราต้องการดันสปีดชัตเตอร์ไปค่อนข้างที่จะสูงกว่านี้เนี่ยเราสามารถเปิด High Speed Sync ในตัวแฟลชบนหัวกล้องได้เลยแล้วการใช้งานจริงเนี่ยมันใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับอย่างของผมเนี่ย Godox V1 เนี่ยกดปุ่มทีเดียวเนี่ยกลายเป็นโหมด High Speed Sync ได้เลยนะครับและเหมือนว่าถ้าคุณเอาไปติดกับกล้องที่มันเป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับเวลาเราติดแฟลช TTL ไปถ้าเราไม่ได้เปิดโหมด High Speed Sync นะครับตัวกล้องเนี่ยมันจะไม่ให้สปีดชัตเตอร์เนี่ยมันเกินกว่าค่าแฟลชซิงค์สปีดนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราไปถ่ายภาพเผื่อแบบว่ามือเราอาจจะไปโดนค่าสปีดชัตเตอร์ที่มันอาจจะสูงมากกว่านี้เนี่ยมันก็จะล็อกไว้ให้เลยไม่ให้เลยไปเลยถ้าเราไม่ได้เปิดโหมด High Speed Sync นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สะดวกมากของแฟลช TTL นะครับและแฟลช TTL นะครับเวลาเอาขึ้นไปติดบนหัวกล้องนะครับมันจะมีการจำลองแสงหลังจอให้ด้วยนะครับจากภาพที่มันมืดนะครับ
ในกล้องมิเรอร์เลสนะครับมันจะทำให้ภาพเนี่ยมันดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีนะครับมันทำให้เราเห็นการถ่ายภาพอะไรเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาคุยกันถึงแฟลช M กันบ้างนะครับแฟลช M นะครับเวลาเราเอาเครื่องไปติดบนหัวกล้องนะครับหน้าที่ของมันคือการปล่อยแสงออกไปอย่างเดียวเลยนะครับมันจะไม่สามารถใช้ High Speed Sync คู่กับตัวกล้องเวลาเราติดบนหัวกล้องได้นะครับผมย้ำนะครับว่าเวลาติดบนหัวกล้องนะครับมันจะไม่สามารถทำงานได้นะครับและแฟลช M นะครับมันไม่มีการจำลองแสงเวลาเราติดบนหัวกล้องนะครับคือมันก็จะเห็นภาพมืดๆอยู่ขนาดนั้นนะจากการตั้งค่าของเรานะครับหน้าที่ของเรานะครับก็คือดูหลังจอภาพนะครับว่าจอภาพเนี่ยมันต้องการแสงเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณไหนนะครับเวลาการไปใช้งานจริงนะครับเราก็ต้องมาเลือกค่าแสงเอาเองนะครับว่าจะให้แสงเนี่ยมันยิงแรงยิงเบาเราก็ต้องมานั่งตั้งค่าของเราเองนะครับซึ่งถ้ามันเป็นงานที่แบบว่าเราต้องเปลี่ยนถ่ายมุมไปตลอดเวลาเนี่ยผมบอกเลยว่าแฟลช M เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากนะเวลาใช้งานจริงใช้งานได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับมันไม่เหมือนแฟลช TTL นะครับที่เราให้กล้องกับแฟลชนะครับมันทำงานของมันเองเลยนะครับแล้วเราก็ได้ภาพมาถ้าภาพมันสว่างเกินแล้วก็มันลดถ้าภาพมันมืดเกินแล้วก็ไปเพิ่มนะครับตรงเนี้ยมันก็จะใช้งานได้ง่ายกว่ากันนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เสริมของแฟลช TTL นะครับที่สามารถทำได้แต่แฟลช M ทำไม่ได้นะครับก็คือเรื่องการซูมแล้วนี่ดูตรงนี้นะครับนี่เป็นเลนส์ซูมนะ1750 f 2.8 นะครับอันนี้ผมจะซูมกลับมาที่17มิลนะเพราะผมกดชัตเตอร์ครึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมาที่ซูมที่28มิลคือซูมที่กว้างที่สุดนะครับส่วนผมจะบิดไปที่35มิลนะครับพอผมกดชัตเตอร์ครึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น35นะครับแล้วถ้าผมซูมไปที่50มิลนะครับผมกดชัตเตอร์ครึ่งเนี่ยมันก็จะไปที่50มิลนะครับนี่ครับมันจะวิ่งตามเลยเห็นไหมครับวิ่งตามระยะจริงซึ่งเราก็ต้องมาตั้งค่าตรงตัวซูมเนี่ยให้เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับมันถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับส่วนแฟลช M เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการซูมของแฟลช M กันบ้างนะครับอันนี้ที่600นะครับนี่ที่600นะครับปรับเป็นยิงตรงนะครับแล้วนี่ครับซูมมันอยู่ที่35เซนนะครับตอนนี้ผมซูมไปที่50มิลนะครับกดชัตเตอร์ครึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับซูมมาที่17มิลนะกดชัตเตอร์ครึ่งก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคือการซูมของแฟลช M เนี่ยเราต้องมาตั้งค่าเองนะครับเนี่ยว่าเราซูมเท่าไหร่ครับนี่เราต้องตั้งค่าเองหมดเลยนะครับซึ่งตัวนี้เป็นแฟลชหัวเหลี่ยมนะมันจะซูมสูงสุดได้ที่20มิลแล้วก็ไปไกลที่200มิลนะครับหัวเหลี่ยมหัวกลมมันจะต่างกันนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ใช้แฟลช M นะครับและใช้เป็นเลนส์ซูมนะครับใช้เป็นเลนส์ซูมตระกูลพวกนี้นะครับก็ให้ดูค่ากลางๆไว้ก็ได้นะว่าตัวเลนส์เนี่ยมันกลางๆมันสักประมาณไหนนะครับแล้วเราก็ตั้งไว้สักกลางๆนะครับอย่างของผมเนี่ยก็ตั้งไว้ที่35มิลนะครับก็จะใช้งานกับแฟลช M ได้ค่อนข้างง่ายที่สุดครับและจากที่พูดมานะครับมันก็เป็นข้อแตกต่างข้อหนึ่งที่ผมเจอมาในแฟลช M กับ TTL นะครับแต่แน่นอนนะครับแบบฟังก์ชันที่มันเยอะกว่าเนี่ยในระดับเดียวกันกับที่เขาให้มานะครับราคาเนี่ยมันต่างกันเท่านึงนะครับฉะนั้นผมมีคำแนะนำบางอย่างนะครับสำหรับบางคนที่มีงบประมาณจำกัดและกำลังตัดสินใจเลือกซื้อแฟลชสักตัวหนึ่งมาใช้งานนะครับถ้าคุณเป็นช่างภาพสายงานวิธีนะครับที่ต้องเปลี่ยนมุมตลอดเวลานะครับหรือต้องการการใช้งานที่มันง่ายเราใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์นะครับผมแนะนำให้ซื้อแฟลช TTL นะครับคือคุณซื้อไปเจ็บแต่คุณจบนะครับแล้วใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ TTL เนี่ยมันช่วยเหลือได้ในหลากหลายสถานการณ์เลยนะครับมันทำให้ผมเนี่ยผ่านงานมาหลากหลายมากแล้วนะครับแล้วเวลาผมเอาไปใช้งานจริงเนี่ยผมเปิด TTL สัก 95% นะครับ M เนี่ยจะมาเปิดบ้างในบางครั้งนะครับการใช้งานจริงแฟลช TTL นะครับมันใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับส่วนแฟลช M นะครับเอาจริงๆมันใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับแต่มันจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้รีบอะไรมากนะอย่างเช่นการถ่ายพอร์เทรตนะครับถ่ายพอร์เทรตโดยการใช้แฟลชถ่ายภาพนะครับเวลาเราจะถ่ายภาพเนี่ยเราก็ยิงกำลังแสงเอาเองนะครับเราตั้งค่าเองเลยว่าเราอยากจะให้มันแรงแค่ไหนนะครับคือเราสามารถเซตงานได้งานมันไม่ได้เร่งรีบมากนะครับหรือกับการที่ไปถ่ายที่หน้าแบ็คดรอปนะครับที่แสงไฟมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับเราตั้งค่าแฟลช M ไว้ทีเดียวนะครับแล้วเราก็กดยิงอย่างเดียวนะครับตรงนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายนะครับในการใช้งานจริงนะครับหรือบางทีคุณอาจจะไม่ได้เอาแฟลชตัวนี้ไปติดบนหัวกล้องแต่คุณเอาไปใช้ถ่ายภายนอกโดยผ่านทริกเกอร์นะครับอย่างแฟลช M เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่านะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันต่างจากแฟลช TTL เนี่ยเท่าตัวเลยถ้าคุณเป็นคนที่ถ่ายรูปโดยเอาแฟลชเนี่ยยิงไปตั้งไว้ข้างนอกอยู่แล้วนะครับบางทีเนี่ยแฟลช M ตัวเล็กนี่นะคุณอาจจะเอาไปตั้งเป็นริมไลท์ก็ได้ถ่ายไกลๆนะครับให้มีแสงเนี่ยเข้ามาข้างหลังเป็นแสงอ่อนๆก็ได้นะครับหรือว่าเป็นแฟลชสำรองได้แล้วก็เอาเป็นแฟลชที่ไปใช้ถ่ายภายนอกได้นะอย่างที่600เนี่ยเวลาผมเอาไปใช้งานจริงเนี่ยผมก็ไม่ได้เอาไปใช้งานในการติดหัวกล้องสักเท่าไหร่นะครับผมจะเอาไปใช้ในการถ่ายที่แบบว่าต้องการแสงเพิ่มเติมจากฝั่งข้างๆอย่างเช่นริมไลท์หรืออาจจะแบบว่ายิงเข้ามาข้างหน้าเพิ่มเติมถ้าเกิดแฟลชตัวแรกมันแรงไม่พอนะครับเอาตัวนี้ไปเป็นตัวเสริมได้นะครับคือมันก็สามารถเอาไปใช้งานได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่ว่าเวลามันเอาไปติดหัวกล้องเนี่ยมันจะใช้งานยากไปนิดนึงนะครับเพียงแค่ว่าถ้าผมเอาไปติดหัวกล้องแล้วงานของผมเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบว่างานแต่งงานวิธีนะครับมันต้องเปลี่ยนสถานที่ตลอดเวลาเนี่ยตัวนี้มันก็จะดูใช้งานค่อนข้างยากนิดนึงนะครับซึ่งมันต้องมานั่งปรับแสงเอาเองนะ TTL ที่ผมใช้มาเนี่ยง่ายมากนะครับ
อย่างแฟลช DDL ตัวนี้ที่ผมใช้นะเป็น Godock V1 นะครับตัวนี้เป็นแฟลชที่สมัยก่อนเนี่ยยอดฮิตมากๆนะครับปัจจุบันนี้เขามีตัว V1 Pro มาแล้วนะครับราคาเพิ่มมาอีกประมาณ 2,500 นะครับก็ได้ V1 Pro มามันจะเพิ่มซับแฟลชมามันจะเพิ่มการโอเวอร์ฮีทของตัวแฟลชเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่แฟลชรุ่นโปรควรจะมีนะครับตัวนั้นเนี่ยก็ราคาอยู่ประมาณสัก 6-7 พันนะครับก็ไปลองดูกันได้นะครับเป็นแฟลชหัวกลมตัวหนึ่งที่น่าใช้งานเลยครับถ้าเกิดคนที่งบไม่ได้สูงมากนะครับ V1 ตัวนี้นะครับราคาค่อนข้างน่ารักเลยนะครับราคามือหนึ่งเนี่ยอยู่มาสัก 6,000 นะครับแต่ถ้ากดค้นลดดีๆนะครับเหลือมาสัก4ปลาย4กลางหรือ 5,000 นิดๆนะครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะซึ่งลิงก์นะผมจะแปะไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับส่วนแฟลช DDL ที่เป็นหัวเหลี่ยมแบบนี้นะครับก็จะเป็นตัว TT685 Mark II นะครับตัวนั้นก็ราคาอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับถ้าเกิดกดค้นลดแล้วอาจจะเหลือ 3,000 กลาง 3,000 ปลาย 3,000 ต้นอันนี้แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะนะครับก็เป็นแฟลชตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเป็นแฟลชเริ่มต้นที่ราคาเนี่ยน่ารักเลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปเหมือนกันนะครับส่วนแฟลชตัวนี้ครับเป็น TT 600นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปรีวิวแบบละเอียดไว้แล้วนะครับคุณสามารถไปดูได้ที่คลิปนั้นนะครับมันเป็นแฟลชตัวที่สามารถเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปนั้นเลยนะผมทำคลิปไว้น่าจะประมาณ2 ปีแล้วนะครับแต่ตัวนี้ต่อยอดได้จริงๆคือผมเอามาเป็นตัวไฟเสริมอย่างที่ผมพูดไปนะบางทีเอามาเป็นริมไลท์บ้างเอามาถ่ายอะไรเล่นๆบ้างนะครับหรืออาจจะเอาไปเป็นแฟลชสำรองในกรณีที่ว่าถ้าแฟลชตัวนี้มันร้อนและตายคามือแล้วต้องการแฟลชเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็อาจจะเอาตัวนี้ไปใช้งานแทนก่อนก็ได้นะครับถือว่าเป็นราคาแฟลชที่ไม่ได้แรงมากนะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับหรือกดค้นลดอาจจะเหลือสักพันปลายๆนะครับก็สำหรับลิงก์นะผมจะแปะไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับและสำหรับแฟลช M กับแฟลช TTL นะครับเวลาการใช้งานหลังจอเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะผมจะแปะไว้ทางด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะครับคุณสามารถไปศึกษาได้ที่คลิปนั้นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมาคุยเรื่องที่ว่าแฟลช M กับแฟลช TTL เนี่ยเราควรจะเลือกซื้อตัวไหนดีนะครับก็เป็นตามที่ผมแนะนำไปเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ